ทีนี้เราก็มาดูคุณสมบัติของลิมิตกันนะครับสมมุติว่าถ้าเรามีฟังก์ชัน f(x) กับ g(x) นะครับแล้วก็สมมุติให้ฟังก์ชันทั้ง2ฟังก์ชันนี้นะครับสามารถหาลิมิตได้เมื่อ x เข้าใกล้ a นะครับเพราะฉะนั้นลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a สมมุติให้มีค่าเท่ากับ l งั้น l ตัวนี้เป็นจำนวนจริงตัวหนึ่งนะครับแล้วก็สมมุติให้ลิมิตของ g(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a มีค่าเท่ากับ m m ตัวนี้ก็เป็นจำนวนจริงอีกอันหนึ่งนะครับเราก็จะมีคุณสมบัติของลิมิตตามนี้ทั้งหมด7ข้อนะครับข้อแรกนะครับลิมิตของค่าคงที่ได้ค่าคงที่ตัวนั้นนะครับก็แน่นอนครับว่าค่าคงที่ตรงนี้มันคงที่เนาะเพราะฉะนั้น x จะเข้าใกล้ยังไงก็ตามค่าของมันก็ยังคงเอาไว้อยู่ตรงนั้นนะครับลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้ a ก็ต้องเข้าใกล้ a ถูกไหมครับเพราะว่า x เข้าใกล้ a ดังนั้น x ตัวนี้ก็ต้องเข้าใกล้ a แล้วก็ลิมิตสามารถกระจายบวกลบได้นะครับและก็ถ้ามีตัวเลขคูณอยู่หน้าฟังก์ชันสามารถดึงตัวเลขตรงนี้นะครับออกมาข้างนอกลิมิตได้แล้วก็ถ้าฟังก์ชันคูณกันอยู่ลิมิตสามารถกระจายคูณได้นะครับหรือแม้แต่หารนะครับถ้าเกิดว่ามีฟังก์ชันหารกันลิมิตก็สามารถกระจายหารได้นะครับขอแค่ว่าไอ้ตัวส่วนตรงนี้ไม่ใช่ศูนย์นะครับเพราะว่าถ้าเป็นศูนย์มันจะไม่นิยามนะครับแล้วก็ถ้ายกกำลังเราก็สามารถที่จะกระจายลิมิตเข้าไปข้างในได้นะครับทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่ผมอยากจะเน้นในคุณสมบัติเหล่านี้นะครับคุณสมบัติเหล่านี้ดูแล้วไม่ได้ยากอะไรนะครับเพียงแค่ว่าสิ่งที่ผมจะเน้นก็คือว่าเราจะกระจายบวกลบได้เราสามารถดึงค่าคงที่ตรงนี้ออกมาข้างหน้าได้เราสามารถกระจายคูณหารได้นะครับเมื่อเรารู้แล้วว่าลิมิตของไอ้เจ้าฟังก์ชัน f กับฟังก์ชัน g เนี่ยมันหาได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเรามีฟังก์ชันตัวหนึ่งนะครับแล้วเราก็ทำการกระจายลิมิตออกมาลักษณะแบบนี้แล้วเราบอกว่าไอ้เจ้าฟังก์ชัน f ตรงนี้ไม่มีลิมิตดังนั้นทั้งก้อนนี้ก็เลยต้องไม่มีลิมิตซึ่งไม่ถูกต้องนะครับผมขอสมมุติตัวอย่างเช่นคุณสมบัติข้อที่3นะครับสมมุติว่าฟังก์ชัน f(x) หน้าตาเป็นแบบนี้อันนี้คือจุด A นะครับแล้วก็ฟังก์ชัน g(x) หน้าตาเป็นแบบนี้ตรงนี้ก็คือที่1นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีกราฟ2รูปนี้นะครับแล้วเราหาลิมิตของ f(x) บวก g(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a เนี่ยนะครับแล้วเราบอกว่าตอนนี้ถ้าเรากระจายลิมิตเข้าไปได้เป็นลิมิตของ f(x) บวกกับลิมิตของ g(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a แล้วเราก็บอกว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันแยกชั้นแบบนี้ดังนั้นลิมิตไม่มีนะครับลิมิตซ้ายไม่เท่ากับลิมิตขวาต่อมาลิมิตของ g(x) อันนี้ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับดังนั้นเราก็เลยตอบว่าไอ้เจ้าตัวนี้ไม่มีลิมิตซึ่งเป็นคำตอบที่ผิดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราหาไอ้เจ้าฟังก์ชัน f บวก g ของ x นะครับเราจะได้กราฟเป็นหน้าตาแบบเราจะได้กราฟเป็นค่าคงที่ไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นลิมิตของมันก็จะมีค่าเท่ากับ1เพราะฉะนั้นการที่เราจะใช้คุณสมบัติเหล่านี้ได้เราต้องรู้ครับว่าหลังจากที่กระจายเนี่ยนะครับลิมิตของมันมีค่านะครับถ้าเกิดว่ากระจายเข้าไปแล้วปุ๊บลิมิตของมันไม่มีแสดงว่าเรากระจายไม่ได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ